อันว่าในมโนอายสิพังสลายลมลาวผู้สาวนี้จากบ่ส่งข่าวเจ้าทิมมาเข้าให้มันหาเจ้าผู้ตีแถลงเบาตัวให้อายคัดลาดมือหลงหักเจ้าลายหักเจ้าลายจนว่าเอาคืนบ่ได้